วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้แต่งงานกับพี่นะผมว่าเมย์รักกันครับคนสองคนรักกันแต่งงานกันมันยากตรงไหนครับมันยากตรงที่เมทินีกำลังจะทำให้ทุกคนรู้ว่าผมเป็นใครถ้าฉันเรียกมันว่าไอ้พงศธรไม่ได้หรือว่าจะเรียกว่าไอ้ภาคอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าท่านขึ้นมายืนอยู่ตำแหน่งนี้ได้ยังไงจัดการกับมันเห็นแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่ดัดดี้เตือนไว้มันกำลังจะเกิดขึ้นดิฉันจะติดตามเพื่อเรียกร้องความจริงให้ท่านพบกับทุกทีความบอบช้ำมาตั้งไกลเท่าไรกับความผิดครั้งนั้นที่ฉันทำลงไปให้เธอต้องเสียใจฉันยังคงจำผ่านเลยมันเนิ่นนานไม่รู้เธอเป็นไงเราต้องแยกจากกันทั้งที่เจ็บปวดยังคิดถึงแค่เธออยากรู้เธอเป็นไงเพียงครั้งให้คนอย่างฉันได้เริ่มต้นใหม่เป็นไปได้ไหมถ้าอธิษฐานแต่เงาสายรุ้งแค่อยากจะมีสักวิธีให้ฉันได้มีเธออีกครั้งไม่ว่าต้องทำทุกหนทางขอแค่เธอไปคงเฝ้าหวังเสมอมารอเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้กลายเป็นฟ้างดงามได้ไหมเฝ้ารออยู่ตรงนี้เพื่อเห็นสายรุ่งอีกครั้งไม่ต้องห่วงนะยายพาเรื่องท่านพบเนี่ยไม่เกี่ยวกับพี่พงษ์แน่นอนพี่พงษ์ไม่ใช่คนใช้วิธีการแบบนั้นพี่ว่าเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแค่นี้ก่อนแล้วกันนะไว้คุยกันคุณหมอคะคุณเจนมาเยี่ยมใครเหรอครับเจนไม่ได้มาเยี่ยมใครอะค่ะเจนเอาขนมให้คุณหมอเป็นการขอบคุณที่คุณหมอช่วยเจนไปครั้งที่แล้วอะค่ะแต่เจนลืมถามเลยอะค่ะว่าคุณหมอชอบทานขนมไหมชอบครับ คือปกติผู้ชายก็จะไม่ชอบกินของหวานกันใช่ไหมครับแต่ว่ายายพาเนี่ยครับบอกว่าผมเป็นผู้ชายประหลาดครับชอบทานของหวานฮะ ยังไงก็ฝากหมอลองทานนะคะแล้วก็ถ้าเป็นยังไงติชมได้นะคะได้เลยครับผมจะชิมขนมแล้วบอกคุณเจนนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างพอดีหรือว่าขาดอะไรไปขอโทษครับยังไงเจนก็ขอบคุณอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเจนขอตัวไปเยี่ยมคนก่อนอ้าวเมื่อกี้คุณเจนบอกว่าไม่ได้มาเยี่ยมใครไม่ใช่เหรอครับอ๋อเจนหมายถึงว่าเจนจะไปหาหมออะค่ะอ้าวคุณเจนไม่สบายเหรอครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับตอนแรกไม่ได้เป็นแต่ตอนนี้เป็นแล้วค่ะขอตัวก่อนนะคะครับคุณเมย์ฮัลโหลคุณพันธ์คือเมย์จะโทรมาถามว่าพอจะมียาอะไรที่ช่วยทำให้มือไม่สั่นไหมคะเมย์ไม่อยากให้ใครเห็นเมย์เป็นแบบนี้ครับเอาเป็นว่าถ้าวันนี้คุณเมย์เลิกถ่ายเมื่อไหร่เนี่ยโทรมาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูอาการคุณเมย์ที่บ้านครับผมรู้นะครับว่าคุณเมย์อยากเลิกแต่คุณเมย์ดื่มมานานนะครับต้องใช้เวลาหน่อยแต่ผมเชื่อนะครับว่าคุณเมย์เลิกได้แน่นอนแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ ฮัลโหลค่ะเจ๊ปวกมีอะไรหรือเปล่าคะ
เจนยุ่งอยู่หรือเปล่าวะถ้าเกิดไม่ยุ่งอ่ะเจรบกวนหน่อยสิไปกองเมย์ให้ทีคุณป้ามัทนากำลังจะไปหาเมย์นี่ตอนแรกเจก็กำลังจะไปนะแต่เด็กเจเมาอาละวาดใหญ่เลยอ่ะโอ๊ยปวดกระบาลชิบหายเลยเนี่ยยังไงเจรบกวนหน่อยนะเจนช่วยไปขวางคุณป้ามัทนาแทนเจทีกองถ่ายพี่เมย์อยู่ไหนคะเดี๋ยวเจส่งโลให้แล้วเดี๋ยวเจเคลียร์ตรงนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวเจรีบตามไปนะเจนอีกเรื่องนึงเจนนี่เจนรู้หรือเปล่าอ่ะว่าคุณจึ้งกับช่องอ่ะมีแผนจะโปรโมทละครให้เจนกับพระเอกใหม่ไปไหนมาไหนด้วยกัน2 คนสร้างกระแสคู่จิ้นปลอมๆอีกอ่ะถ้าเกิดเจนไม่โอเคอ่ะเจนบอกเจเลยนะเดี๋ยวเจจัดการให้เจนจะเล่นละครเรื่องนี้ค่ะพอที่เจนได้เล่นมันเป็นเพราะตัวเจนเองไม่ใช่เพราะเจนเป็นน้องสาวของพี่เมย์แค่นี้นะคะเจนจะไปคุยงานกับอาดาวฮัลโหล เมย์ทำอะไรอ่ะทำพี่โทรไปเมย์ไม่รับสายพี่เลย มีอะไรหรือเปล่า เมย์เพิ่งถ่ายรายการเสร็จอะค่ะนี่กำลังจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายอีกเทปหนึ่งต่อคุณพงษ์มีอะไรหรือเปล่าคะคุณพงษ์ทำไมเมย์เรียกพี่แบบนั้นล่ะเป็นอะไรก็เมย์อยู่ข้างนอกแล้วนักข่าวก็เยอะด้วยเมย์ไม่อยากให้ใครได้ยินเมย์และนักข่าวถามเมย์หรือเปล่าเรื่องที่อาปาเขาสัมภาษณ์เกี่ยวกับท่านพบและพาดพิงถึงเมย์เนี่ยนักข่าวก็ตามถามเมย์หลายเรื่องอะค่ะแล้วคุณเป็นยังไงบ้างอะคะนี่เห็นเขาบอกว่าคนที่ขี่รถตัดหน้าท่านพบกล่าวหาว่าเป็นคุณคิดว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้อะไม่ต้องห่วงนะนี่ไม่เป็นไรเอางี้นะเดี๋ยวพี่ไปคุยกับเมย์ที่กองถ่ายแล้วกันนะครับเมย์บอกว่าไม่ต้องมาไงคะฮัลโหลขอโทษนะคะคุณเมย์ที่จะถ่ายรายการเทปถัดไปขออนุญาตเลทสัก30 นาทีได้ไหมคะพอดีท่านปริษามาดูพื้นที่แถวนี้ค่ะทางผู้ใหญ่ก็เลยให้ทางรายการไปขอสัมภาษณ์พิเศษคุณเมย์สะดวกไหมคะได้ค่ะขอบคุณค่ะท่านปริษามาถ้านายพงศธรยังให้คนตามฉันอยู่ก็น่าจะรู้ว่าฉันมาเจอเมทินีที่นี่ดีไม่ดีวันนี้ฉันอาจจะได้เจอหน้าไอ้พงศธรสักทีคุณพงษ์ครับท่านภริษากำลังไปที่นั่นอะไรนะอาปาจะไปที่กองถ่ายเมย์เนี่ยนะใช่ครับผมว่าเราไม่ควรไปหาคุณเมย์ครับถ้าเราไปผมเกรงว่าเราจะเจอกับท่านภริษาอาปาตั้งใจแน่ๆอาปาจงใจแน่ๆอยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่เมย์เจนมาทำไมอะเจ๊ปลุกให้มาดักรอแม่ค่ะแม่จะมาที่นี่เหรอเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆใช่ไหมนี่ก็แสดงว่าฉันจับจุดในพงศธรถูกแล้วใช่ไหม
ไปบอกคนที่ขอสัมภาษณ์ฉันให้รอไปก่อน ฉันขอแวะไปทักทายคนที่ฉันอยากเจอกัน ครับ ใครจะด่ากูยังไงก็ช่าง กูต้องปกป้องลูกกู สวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านปริษา เห็นว่าคุณพงศธรมาที่นี่ ใช่ครับ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะคะ ฉันได้ยินแต่ชื่อ แล้วก็เห็นเขาส่งคุณมาหาฉันหลายรอบแล้ว ฉันหวังว่าวันนี้ฉันคงจะได้เห็นตัวจริงของเขาสักที ไม่ใช่ใช้วิธีแอบดูฉันเหมือนที่ดูฉันจากกล้องวงจรปิดตอนที่ฉันไปหาเขาที่โรงแรมเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ฉันผิดหวังเลยนะคะ อย่างน้อยผู้ชายอย่างเขาไม่น่าจะกลัวผู้หญิงอย่างฉัน สวัสดีครับ คุณปริษา สวัสดีค่ะ คุณคือ คุณพงษ์ครับ คุณปริษาเจอบอสแล้วครับ ตอนนี้รถแดดดี้ขับตามหลังพงอยู่นะ ถ้าพงจะไปเจอเมทินีอ่ะเราต้องสลับรถกัน แล้วเอาเจมาคันนี้ด้วย ตอนนี้ปริษาเขารอพงอยู่แดดดี้จะยอมให้พงไปเจอปริษาตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด เข้าใจนะ คุณคือ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องของพงศธรเชิญ ผมเป็นพ่อของพงศธรแล้วผมก็เป็นเจ้าของโรงแรมที่คุณส่งคนไปหาเรื่องตรวจเมื่อคราวก่อน คุณตามหาพงศธรคุณมีธุระอะไร ฉันก็แค่จะแวะมาทักทายนะคะ แค่ทักทายเหรอ ฉันก็พูดชัดเจนแล้วนี่ค่ะ คุณพูดชัดเจน แต่คุณพูดไม่หมด แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันพูดไม่หมด คือถ้าดูจากวัยจากรุ่นเนี่ยนะคุณก็ห่างไกลผมไม่มากนะถ้าดูจากประสบการณ์ที่กว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ได้ ผมว่าเราไม่ต้องมาเล่นละครตบตากันหรอก เราดูกันออก ผมรู้ว่าคุณคิดอะไร และคุณอยากจะทำอะไร และคุณก็ดูรู้ว่าผมคิดอะไร พูดซะยาวเลย ขอแบบสั้นๆ เอาที่ฉันเข้าใจง่ายๆได้ไหม ในมุมของคุณ คุณจะคิดว่าด้วยตำแหน่งด้วยงานการด้วยอำนาจที่คุณมี คุณยิ่งใหญ่กว่าทุกคน คุณเหนือทุกอย่างแม้แต่กฎหมาย คุณทำอะไรก็ได้ ใครๆก็กลัวคุณบลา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 นั่นมุมคุณ สิ่งที่ผมคิดคือคุณเป็นแค่สุภาษิตกบมันอยู่ในกะลา มันจะพองคับกะลา มันเลยคิดว่ามันยิ่งใหญ่ที่สุด แต่พอผมเปิดกะลาออก มันจะรู้ว่ามันเป็นแค่สิ่งมีชีวิตธรรมดาตัวหนึ่ง
สามารถเกิด แก่ เจ็บ ตายได้ เหมือนคนอื่น นี่คุณกำลังขู่อะไรฉันเหรอคะ ไม่ผมไม่ได้ขู่ผมแค่อธิบายความเป็นจริงให้คุณออกมาสู่โลกกว้าง แล้วคุณจะได้รู้ว่า โลกที่ผมยืนอยู่อะมันกว้างใหญ่กว่าที่คุณยืนอยู่ขนาดไหน ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าจุดที่คุณยืนอยู่เนี่ย มันกว้างแล้วก็ใหญ่กว่าจุดที่ฉันยืนขนาดไหน ถือว่าผมอธิบายแล้ว เมื่อกี้คุณบอกว่าตามหาพงศธรเพื่อแค่ทักทาย เอาเป็นว่าถ้าผมเจอเขาผมจะบอกเขาเองโอ้ผมนี่เสียมารยาทมาก ผมชื่อลูแปงลูอิสบอนเน็ตจดไว้ก็ได้เพื่อคุณจะไปค้นหาว่าผมเป็นใคร แล้วคุณจะได้รู้ด้วยว่า โลกของผมเนี่ยมันใหญ่กว่ากะลาของคุณขนาดไหน เชิญ มันท้าทายฉัน ไปหาประวัติพ่อไอ้พงศธรให้ฉันที ฉันอยากรู้ว่ามันใหญ่มาจากไหน พงษ์ห้ามออกจากรถนะ ต้องให้ปาริสาออกไปก่อนถึงจะออกมาได้ เข้าใจนะ เจ ไปเฝ้าพงษ์ไว้ อย่าให้ไปไหนจนกว่าฉันจะสั่ง ครับบอส แม่ไม่รับสายเลยอะเจน ช่วยพี่หน่อยนะ ออกไปดักรอแม่หน้ากองถ่าย ถ้าแม่มาเจนทำยังไงก็ได้ให้แม่กลับบ้านไป อย่าให้แม่เข้ามายุ่งในกอง มีอะไรเหรอพี่เมย์ คุณพงศธรกำลังมาที่นี่ พี่ไม่อยากให้เขาเจอแม่อะพี่ไม่รู้ว่าแม่จะพูดอะไรกับคุณพงษ์เรื่องพี่ภาค เจน ช่วยพี่หน่อยนะ ไหนคืนนั้นพี่เมย์บอกว่า คุณพงศธรไม่ใช่พี่ภาคเจเข้าใจผิดไปเอง แล้วทำไมพี่เมย์ต้องกลัวแม่เจอเขาด้วยอะ พี่ขอโทษ แต่เมื่อคืนพี่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นจริงๆ พี่จะให้แม่รู้ไม่ได้ว่าพี่ภาคยังไม่ตาย สรุปแล้วคุณพงศธรคือพี่ภาคใช่ไหมคะ เจนอย่าบอกใครเลยนะ ว่าพี่ภาคยังไม่ตายอ่ะ ทำไมถึงบอกใครไม่ได้อะ พี่ไม่รู้อ่ะ พี่ภาคไม่ยอมบอกพี่ แต่พี่สงสัยว่ามันอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับท่านปาริสา เขาเกี่ยวข้องกันยังไงอะพี่ เอาไว้พี่แน่ใจก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะ แต่ว่าตอนนี้เจนออกไปรอแม่ก่อนเถอะ พงศธรเขาบอกคุณเรื่องปาริสาแล้วเหรอ คุณถึงคิดว่าความลับของพงษ์เนี่ยเกี่ยวข้องกับปาริสา คุณลูแปง คุณมาทำอะไรที่นี่คะ ผมมาเพราะปาริสาเนี่ยเขาตั้งใจมาหาคุณที่นี่เพื่อใช้คุณล่อพงษ์ออกมา คุณพูดแบบนี้งั้นฉันขอถามหน่อยนะคะ ท่านปาริสารู้หรือเปล่าคะว่าคุณพงศธรเป็นใคร ถ้าปาริสารู้นะ คนที่ตายจะไม่ใช่ท่านภพแต่จะเป็นลูกชายผมเอง งั้นคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณถึงพูดว่าท่านปาริสาจะฆ่าคุณพงษ์ทั้งที่เขาเป็นอาหลานกัน คุณพงษ์ครับ
พงษ์เขาเคยเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟัง เขาบอกว่าตอนที่พ่อคุณจากไปเนี่ย คุณเสียใจมาก เพราะพ่อเป็นคนที่รักและเข้าใจคุณมากที่สุด ตรงข้ามกับแม่ ใช่ไหม ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ แล้ววันหนึ่งคุณก็ยืนหยัดขึ้นมาได้ เพราะมีภาคคอยดูแลปกป้องคุณแทนพ่อ คุณเคยคิดไหมว่า ตอนที่ภาคเขาเสียพ่อแม่ไป จิตใจเขาจะเป็นยังไง มันจะเลวร้ายเหมือนตอนคุณไหม ไม่ ผมว่าไม่เหมือนสำหรับเขามันเลวร้ายกว่านั้นมาก เพราะตอนคุณเสียพ่อคุณยังมีพี่ภาค แต่ตอนเขาเสียพ่อแม่ เขาไม่เหลือใครเลย นอกจากคนแปลกหน้าอย่างผม ผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ตอนที่ผมช่วยภาค เขาเหมือนกับต้นไม้ต้นเล็กๆที่ขึ้นอยู่ริมถนน ไม่มีใครสนใจไม่มีเจ้าของ ใครจะเด็ดทิ้งก็ได้ ใครจะเหยียบให้ตายก็ได้ เพราะว่ามันไร้ค่า ไม่จริงนะคะ ภาคคือต้นไม้ที่พร้อมจะตาย แต่ที่มันไม่เป็นเช่นนั้น เพราะผมไม่ยอม ผมอดทนดูแลรักษา เพื่อให้มันเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ทนแดดทนฝน เพราะฉะนั้น ผมจะไม่ยอมให้ต้นไม้ของผม ได้รับอันตรายจากไอ้คนเดิมๆในอดีต เรื่องในอดีต ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ผมไม่ได้หมายถึงคุณ คุณไม่แปลกใจบ้างเหรอว่าทำไมปาริสาไม่รู้เรื่องของพงษ์และทำไมพงษ์ต้องปิดความลับกับปาริสาที่เป็นอาแท้ๆ คุณกำลังจะบอกว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับครอบครัวพี่ภาค มันเกี่ยวข้องกับท่านปาริสาใช่ไหมคะ ถ้าผมเป็นดินที่ชุบชีวิตพงษ์ก็เป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผม เขาเป็นคนที่ทำให้ผมไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยว เขาเป็นคนที่ทำให้ผมรู้จักคำว่าครอบครัว คุณล่ะ คุณเคยทำอะไรเพื่อความรักที่คุณมีต่อพี่ภาคไหม คุณพงษ์อยากเข้าไปครับ แดดดี้คุยอะไรกับเมย์ครับ พงมาได้ไงแดดดี้สั่งให้รอในรถไง ทำไมต้องหลบด้วยครับ ผมทำอะไรผิดอาปาหาที่เป็นคนผิด เขาด้วยหาที่คนจะต้องหลบไม่ใช่ผมอาปาเดินเกมของเขา ผมก็เดินเกมของผมเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเขาทำอะไรเมย์ล่ะครับไปเมย์เดดดี้พูดจบแล้วใช่ไหมครับงั้นขอตัว เจปล่อยเข้าไป ครับบอส เดี๋ยวเรากลับเซฟเฮาส์กันนะครับแดดดี้พูดอะไรไปกับเมย์ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องสนใจมากนะ เมย์ฟังแค่พี่คนเดียวพอนะครับ งั้นพี่ก็บอกเมย์มาสิคะว่า ท่านปาริสายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าพี่ยังไม่ตาย แล้วที่ยังไม่รู้ ก็เพราะว่าพี่ตั้งใจปิด ใช่ไหมคะ นี่ เอาเป็นว่าพี่รู้แล้วกันนะครับว่าก่อนที่พี่จะกลับมาเมืองไทยอ่ะพี่ต้องทำอะไรบ้างไม่ต้องห่วงนะ พี่ตอบไม่ตรงคำถาม แปลว่าสิ่งที่เมย์พูดเป็นเรื่องจริง
เรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวพี่อะมันไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหมคะ ตะกี้ดัดดี้เขาบอกอะไรเนี่ยงั้นเหรอเขาบอกอะไรบ้าง ไม่ใช่คุณลูแปงหรอกค่ะ แต่เป็นแม่ของเมย์ คุณมัทนา แม่เมย์เนี่ยนะแล้วแม่บอกอะไรเมย์ ก็วันที่เมย์รู้ว่าพี่คือพี่ภาค มันทำให้เมย์มีคำถามในใจว่าทำไมพี่ถึงไม่บอกใครเลยว่าพี่ยังไม่ตาย โดยเฉพาะอาแท้ๆของพี่ แล้วเมย์ก็คิดถึงวันนั้น กูก็นึกว่าครอบครัวไอ้ภาคไม่อยู่ บ้านจะสุขสงบอีปาลิสาสักโผล่มาอีกตัวหนึ่ง อาของพี่ภาคมาเหรอแม่ กูพูดถึงอายภาคไม่ใช่ตัวไอ้ภาคแหมมาทำเป็นละเล็กละลีหมันไส้เก็บอาการหน่อยนะแกอย่าให้คนเขาด่าได้ว่า โตขึ้นมาจะแรดเหมือนแม่ กูไม่แรดเว้ยคนอย่างกูนะ ถึงแม้จะเคยทำอาชีพแบบนั้นมาก่อน กูก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวเว้ยไม่เหมือนอีปาลิสาหรอกปากมันบอกว่ารักพ่อแกแต่เวลาพ่อแกตายนะมันอะคุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้ มันเรื่องของเขาแม่ไม่ให้เมย์ไปยุ่งกับพี่ภาค แม่ก็อยากไปยุ่งกับเขาสิ กูไม่ได้ยุ่งมันน่ะเสือกเดินคุยโทรศัพท์ให้กูได้ยินเองกูไม่ได้อยากฟังแต่เสือกได้ยินมันพูดว่าอะไรวะแล้วกันนะเดี๋ยวคิดก่อนมันบอกว่าพี่ชายมันน่ะกำลังจะพาลูกชายไปหาหมอ มันบอกทางเหมือนกับบอกชู้ตามไปฆ่าผัวเลย เมย์แน่ใจหรือเปล่า ว่าเมย์จำไม่ผิด แน่ใจสิคะ เมย์ไม่มีทางลืมวันที่เมย์เข้าใจว่าพี่ตายได้หรอก พี่คิดมาตลอดนะว่า บางทีพ่อแม่พี่อาจถูกคนในครอบครัวฆ่าแต่ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่า มันจะเป็นเรื่องจริง งั้นแปลว่า พี่คิดว่าท่านปริษาเป็นคนทำจริงๆใช่ไหมคะ เปล่าหรอกเมย์มันก็ยังไม่มีอะไรแน่ใจนะชีวิตพี่ก็ซับซ้อนแบบนี้แหละ แต่พี่ไม่ได้บอกเมย์ไม่ได้มีอะไรสำคัญนะพี่แค่ไม่อยากเมย์ต้องเป็นห่วงพี่ ไม่อยากให้เมย์เครียดนะเมย์รู้ไหมชีวิตพี่ไม่ได้มีใครเลยนะก็มีแค่เมย์เป็นคนเดียวถ้าเกิดเมย์เป็นอะไรขึ้นมาพี่ทนไม่ได้หรอกพี่อยู่ไม่ได้หรอก มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ หรือต่อให้มี เราก็จะสู้ไปด้วยกัน พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กว่าเราจะได้กลับมาเจอกัน กว่าเราจะรักกันได้มันไม่ง่ายเลย เมย์จะไม่ยอมให้ใครมาแยกเราสองคนอีก